อยผ่านก็ผ่าน พักเฮ้ยไม่ต้องพัก ไม่ต้องพักก่อน เดี๋ยวฝนถล่มอีกทำงานไม่เสร็จอีกเมื่อกี้เราว่าจะพักกินข้าวครับ แต่ว่า เราไปตักรอดีกว่า ก็มันทำให้เป็นเชียงๆเลยเด้อ ก็ยืนอย่างนี้แล้วก็สโลปไปเลย ไหน ยืนขวางแล้วก็สโลปเลยไม่ได้อะ ไม่มันก็ตักมาได้นี่ตักแล้วก็ใส่ดินมาประมาณ2 เมตร ไม่รู้ว่าผมเอาแต่ไส้ออกเลยให้เขามาทำเองก็ เอาแต่ไส้อะไรเอาไส้อะไรมันหมดไส้แล้ว ไม่รู้เลย ก็ยืนคนขับแมคโครอะไร ผมขับไม่เป็น ไม่เป็นที่ไหน เอ๊ะคนไม่เคยขุดสระตั้งนานแล้วเนาะ โอ้คนขับเป็นยังไงมันก็เป็นเหมือนเดิมเลยเอาไม่จ้างลูกน้องเลยป่ะ ไหน เนี่ย ไม่ก็ใครเราก็ ฮะ คันนี้ก็เดี๋ยวจะไปส่งเขาก็นี่เลยทำขุดสระนี่ก่อนเอาไปฉีดช่วงล่างก่อน ป่ะ จะไปส่งเขาลงฉะเชิงเซาเหลือชู แล้วไปเอาบีไหม ไอชูไม่รู้ว่าจะได้ออกหรือไม่ได้ออก ไปเอามาอีกคันไหม ได้เอาอะไรอีกคัน ไม่โคร ไม่รู้เลยเห็นเขาว่าจะหาจะชงจะได้ฉีดใช้ดูไหม มีแต่ชี้ เห็นฉีดขีด 1เลยนะใช้ทนดี นี่ นั่นเลยรถมันแรงดีเห็นฉีด เหรอรถมันแรง แรง ใครจะไปรู้ว่ามุมไหนสระเขาเอาขนาดไหนเขาจะไปรู้ ที่นี่แหละที่เขาหันนี่แหละก็ที่เขาขุดนั่นก็ขุดต่อมานี่เลย อ๋อเหรอ ครับก็15 x 15 อ๋อหวยบอก15 x 15ไม่สานี่นะมันไม่ใช่สูตรปุ๋ยคือสา ไม่หวย หวย 15 x 15อ๋อ15 x 15 บนล่างใช่ไหม อ่า เนี่ยที่กระพูดน้ำเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขุดรอเสียตินก่อนโอ้ยแอร์ก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะเอาจัดเลยครับมาทางนี้จัดชายโอ้เออบเลยงานนี้ไม่ได้ขุดสระนานแล้วนะครับสระเขาจะเสียหรือเปล่าเนี่ยให้เสียตินมาแก้เอาแล้วกันนะขุดรอไปก่อนดีกว่าจอดครับเหลือประมาณไม่กี่เที่ยวนะครับประมาณ30-40 เที่ยวได้นะนายต้อมไม่เห็นเข้ามาไป
ไม่ต้องวางดินให้เขาด้วยประมาณ2 เมตรน่าจะตรงนี้เลยน่าจะตรงนี้มาไม่รู้ว่ามุมตรงนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมทำเผื่อไว้แล้วกันนะเผื่อให้เซตินมาแก้ครับโอ้มันใช่แอร์ไหมเนี่ย ร้อนจัดเลยครับ ฝนถล่มแน่นอนครับงานนี้ต้องไม่เห็นเข้ามาเลยผมจะทำมุมได้ไหมเนี่ย รอชมครับไม่ได้ขุดนานแล้วด้วยไปไม่ต้องเหวี่ยงดินก่อน ต้องเนี่ยมันต้องไอ้นี่ให้มันอันอย่างงี้ให้มันอยู่ตรงขอบสระนี่ให้มันอยู่ตรงแท็กเลยนะครับนี่แท็กให้มันอยู่ขอบแท็กนี่เลยนี่ขอบสระนะครับนี่เดี๋ยวถอยก่อนตรงหรือเปล่าโอ้น่าจะแนวนี้แหละนั่นเสา
ยนดินไว้ทางนู้นสักหน่อยหนึ่งให้เขาไปแต่งเอาเดี๋ยวอาจารย์ชายแต่งมุมก่อน ได้หรือเปล่าเนี่ยมุมไหนวะ เดี๋ยวโอ้อื้อผ่านแล้วครับต้อมโอ้โหแต่ว่าร้อนมากเลยครับพี่น้อง โอ้เสียดินไปซื้อนานเทยังไม่มาเลยครับ ต้องเก็บมาให้หมดนะครับ มันไม่ได้ล้วงสุดบูมนะครับ มันสระลึกประมาณ3 เมตรครับ
ครับประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจะเป็นมุมให้เขาหรือเปล่าลูกขอบคุณที่ติดตามรับชมครับก็ไม่ได้